นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องหญิงกำพร้ากับแหวนวิเศษกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงกำพร้าคนหนึ่งเธอมีนิสัยโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอพ่อของเธอได้ตายไปนานแล้วทำให้เธอต้องอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงและพี่สาวที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงใช้ให้เธอทำงานทุกอย่างภายในบ้าน งานทั้งหนักและสกปรก เธอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ดีนัก เธอต้องสวมเสื้อผ้าที่เก่าขาด บางวันเธอไม่ได้กินอาหาร แม่เลี้ยงและพี่สาวมักจะอ้างว่ามีอาหารไม่เพียงพอ วันหนึ่งแม่เลี้ยงได้ให้ขนมปังแข็งๆครึ่งก้อนและบอกให้เธอเข้าป่าไปตัดไม้มาให้เต็มตะกร้าใบใหญ่ หญิงกำพร้าเดินเข้าป่าไปอย่างหิวโหย เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเดินตามเสียงร้องไป เธอพบกับหญิงชราท่าทางน่าสงสาร นอนหมดแรงอยู่ใต้ต้นไม้ หญิงกำพร้าจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือ เธอพบว่าหญิงชรานั้นหิวจนหมดแรงทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ หญิงกำพร้าเองก็หิวเหมือนกัน ตอนนี้เธอมีเพียงขนมปังแข็งๆครึ่งก้อนติดตัว แต่ด้วยความมีน้ำใจ เธอจึงยื่นขนมปังครึ่งก้อนนั้นให้หญิงชรา หญิงชรากินขนมปังครึ่งก้อนนั้นหมดด้วยความรวดเร็ว เมื่อได้กินขนมปัง หญิงชราก็มีเรี่ยวแรงพอที่จะลุกขึ้นยืนได้ เธอกล่าวขอบคุณหญิงกำพร้าแล้วหยิบเอาแหวนวงหนึ่งมอบให้ หญิงชราบอกว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนวิเศษที่สามารถขอพรอะไรก็ได้ แต่ห้ามขอพรเกิน3 ครั้ง ไม่อย่างนั้นจะมีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้น หญิงกำพร้ารับแหวนมาด้วยความดีใจ เมื่อกลับถึงบ้าน แม่เลี้ยงและพี่สาวกำลังรอหญิงกำพร้าด้วยความหงุดหงิดเพราะความหิว หลังจากถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวต่อว่าแล้ว หญิงกำพร้ารีบทำอาหารเย็นให้พวกเธอกิน และแน่นอนว่าอาหารเย็นที่เหลือให้หญิงกำพร้ามีเพียงแค่น้ำซุปใสๆถ้วยเดียว ไม่มีแม้แต่เศษผักอยู่ในนั้น คืนนั้นหญิงกำพร้านอนคิดว่าเธอจะขอพรอะไรดี เธอสามารถขอพรได้เพียง3 ครั้ง ดังนั้นเธอต้องคิดให้รอบคอบ เดิมทีหญิงกำพร้ามีนิสัยชอบพยายามทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองอยู่แล้ว เธอคิดว่าถ้าเธอขอแก้วแหวนเงินทอง เมื่อใช้ไปเรื่อยๆ มันก็ต้องมีวันหมด ตอนนี้เธอรู้สึกหิวมากจนนอนไม่หลับ ในที่สุดเธอก็มีความคิดดีๆ เธอขอพรข้อแรกเป็นความสามารถในการทำอาหารได้เลิศรสโดยสามารถปรุงอาหารจากวัตถุดิบอะไรก็ได้ เช้าวันต่อมาแม่เลี้ยงและพี่สาวตื่นขึ้นมาเพราะกลิ่นหอมของอาหารหญิงกำพร้าปรุงอาหารจากวัตถุดิบที่หาได้รอบตัวแม้แต่ใบไม้ธรรมดาเธอก็สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารรสชาติเลิศรสได้ด้วยความสามารถอันนี้หญิงกำพร้าจึงได้ทำงานในร้านอาหารของหมู่บ้านเมื่อมีงานทำหญิงกำพร้าก็ไม่ต้องอดมื้อกินมื้ออีกต่อไป เธอได้กินอาหารจนอิ่มจากที่ร้านทุกวัน เจ้าของร้านอาหารใจดี เขารู้ว่าเธอถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวทารุณอย่างน่าสงสาร แม้ว่าเธอจะได้เงินค่าจ้างจากเขาไป แต่ก็ถูกแม่เลี้ยงแย่งเอาไปอยู่ดี ชื่อเสียงของหญิงกำพร้าดังไปไกลถึงในเมืองหลวง พระราชาได้ให้หญิงกำพร้าเข้ามาทำงานเป็นคนครัวในวัง หญิงกำพร้าต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองหลวง แม่เลี้ยงและพี่สาวก็ได้ตามหญิงกำพร้ามาด้วย แม้หญิงกำพร้าจะมีชื่อเสียง แต่ก็ยังโดนแม่เลี้ยงและพี่สาวเอาเปรียบเหมือนเดิม พระราชาต้องการให้หญิงกำพร้าทำอาหารให้เจ้าชายผู้ซึ่งตอนนี้มีอาการไม่อยากกินอาหารไม่ว่าอาหารจะเลิศรสเพียงใดเจ้าชายกินแล้วก็จะคายทิ้งออกมาทำให้ตอนนี้เจ้าชายมีสุขภาพที่ย่ำแย่จากการไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลานานหญิงกำพร้าพยายามทำอาหารอย่างสุดฝีมือแต่สุดท้ายเจ้าชายก็คายอาหารที่เธอทำออกมาอยู่ดี
เมื่อได้คุยกับคนครัวเก่าแก่ภายในวัง เธอจึงได้รู้ว่าเจ้าชายนั้นโดนคำสาปจากแม่มดที่ชั่วร้ายทำให้กินอาหารไม่ได้ หญิงกำพร้ารู้สึกสงสารเจ้าชายจึงตัดสินใจขอพรข้อที่สองจากแหวนวิเศษโดยขอให้เจ้าชายพ้นจากคำสาปและสามารถกินอาหารได้เป็นปกติ ระหว่างที่ขอพรอยู่นั้น หญิงกำพร้าไม่รู้ตัวเลยว่าแม่เลี้ยงได้แอบเห็นการกระทำของเธอแล้วและตั้งใจที่จะขโมยแหวนวิเศษมาจากหญิงกำพร้าเมื่อพ้นจากคำสาปเจ้าชายกลับมากินอาหารได้ตามปกติเขาชอบอาหารที่หญิงกำพร้าทำมากและมักจะมอบรางวัลให้เธออยู่บ่อยๆอยู่มาวันหนึ่งแม่เลี้ยงได้ไล่หญิงกำพร้าออกจากบ้านอ้างว่าไม่ต้องการเธออีกแล้วต่อจากนี้ให้ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน หญิงกำพร้ารู้สึกเสียใจแม้ว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อเธอไม่ดีนักแต่พวกเขาก็เป็นเพียงครอบครัวเดียวที่เธอมีหญิงกำพร้าจึงไปเช่าบ้านเก่าๆที่อยู่ใกล้กับวังเพื่อความสะดวกเวลาไปทำงานขณะจัดของอยู่นั้นเธอพบว่าแหวนวิเศษได้หายไปจากถุงที่เธอใส่มันไว้เธอแน่ใจว่าแม่เลี้ยงต้องเป็นคนเอาไปอย่างแน่นอน เมื่อหญิงกำพร้าไปถามหาแหวนวิเศษกับแม่เลี้ยง เธอได้รับการปฏิเสธและโดนแม่เลี้ยงไล่ออกมาจากบ้านอีกครั้ง หญิงกำพร้าได้แต่บอกแม่เลี้ยงว่าแหวนวงนั้นห้ามขอพรเกิน3 ครั้ง ไม่อย่างนั้นจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น แต่แม่เลี้ยงมีหรือจะสนใจคำเตือนของเธอ เมื่อเธอได้ออกมาใช้ชีวิตคนเดียว หญิงกำพร้าพบว่าเธอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมาก นอกจากจะกินอิ่มทุกมื้อแล้ว เธอไม่ต้องทำงานบ้าน และเธอยังใช้เงินที่หามาได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้ตัวเองอีกด้วย ตอนนี้หญิงกำพร้ามีความสุขมาก ทางฝั่งของแม่เลี้ยงและลูกของเธอทั้งคู่ขอพรกับแหวนวิเศษไม่ว่าจะเป็นขอให้ร่ำรวยขอบ้านหลังใหญ่ๆขอให้มีหน้าตาสวยงามทั้งคู่ขอพรกับแหวนวิเศษอย่างบ้าคลั่งโดยไม่นึกถึงคำเตือนของหญิงกำพร้าเลยจนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่แม่เลี้ยงถือแหวนและขอพรให้ตัวเองสาวขึ้นทันใดนั้น แหวนก็หายวับไปจากมือของเธอ พร้อมๆกับผิวหนังของเธอเริ่มเหี่ยวย่นและแก่ชราลงอย่างรวดเร็ว หน้าตาที่เคยสวยงาม ตอนนี้กลับอับปลักษณ์เป็นที่สุด สักพัก เสียงกรีดร้องของลูกสาวของเธอก็ดังขึ้น ลูกสาวของเธอวิ่งมาพร้อมกับหน้าตาที่อับปลักษณ์ไม่ต่างกัน ไม่นานนักบ้านหลังใหญ่ที่ประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงามก็เริ่มเก่าและทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วแม่เลี้ยงรีบเปิดหีบเพชรพลอยออกดูก็พบว่าเพชรพลอยในหีบกลายเป็นขี้เถ้าไปหมดแล้วทั้งคู่นั่งกอดคอกันร้องไห้ด้วยความเสียใจเมื่อไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่บ้านก็อยู่ไม่ได้แม่เลี้ยงและลูกสาวจึงตัดสินใจจะไปหาหญิงกำพร้า เมื่อถึงบ้านเช่าของหญิงกำพร้าทั้งคู่ก็ต้องตกใจกับข่าวที่ได้ยิน ตอนนี้หญิงกำพร้าไม่ได้อยู่ในเมืองนี้อีกแล้ว เธอถูกขอแต่งงานจากเจ้าชายต่างเมือง เพราะเขาติดใจในฝีมือทำอาหารของเธอมาก และไม่สามารถกินอาหารที่คนอื่นทำได้อีกนอกจากอาหารของเธอ เขาจึงตัดสินใจขอเธอแต่งงานเสียเลย ในตอนนี้หญิงกำพร้ามีความสุขเป็นที่สุด เธอทำอาหารให้เจ้าชายที่รักเธอและปฏิบัติกับเธอเป็นอย่างดี เป็นครอบครัวอันอบอุ่นที่เธอเฝ้าหามานาน แม่เลี้ยงและลูกสาวต้องอยู่อย่างยากลำบาก ทั้งคู่ทำอะไรก็ไม่เป็น อีกทั้งด้วยหน้าตาอัปลักษณ์และน่ากลัวทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ทั้งคู่จึงต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการขอทานจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต